สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับแดนนั่งแชทนี่เป็น EP ที่ 2 แล้วนะฮะวันนี้นี่เราจะมาเป็น Q&A ถามตอบกันนิดนึงที่มีคนถามกันเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับพี่แดนแต่หนูชอบรถที่ฉันมากเลยนะเหรอทำไมมันดีมันเย็น พี่รู้สึกว่าตอนนี้ขาพี่ชาหมดแล้วคำถามแรกนะครับจะถามพี่แพตตี้หน่อยค่ะว่าที่หุ่นดีเนี่ยได้คุมอาหารอะไรบ้างหรือเปล่าหรือระบบเผาผลาญดีอยู่แล้ววงเล็บถ้าคุมอยากทราบอาหารที่กินแต่ละมื้อจังเลยคุมอาหารบ้างหรือเปล่าตัวเธอเอาตรงเลยนะไม่เคยคุมอาหารเลยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบกินทุกอย่าง everything กินกระเบลอย่างนั้นคือเราก็เลือกด้วยนิดนึงเขาไม่กินน้ำอัดลมของขบเคี้ยวอาหารมันของทอดน้อยอย่างหนูเนี่ยถือว่าเรียกไม่กินถ้าหมูสามชั้นพวกแบบบุฟเฟ่อะไรเงี้ยเขาจะหั่นมันออกทั้งหมดต่อให้เนื้อมันเหลือนิดเดียวเขาก็จะกินแค่เนื้อเท่านั้นนะก็จะไม่เหลือเพราะนั้นไม่แปลกนะครับที่หุ่นเขาจะเป็นแบบนี้พี่แดนจีบพี่แพตตี้ยังไงคะอ๋อเอาแล้วงานเข้าไงคะตอนนั้นก็คือเราอะเจอกันในกองสายลับเดอะซีรีส์เจอเขาในเรื่องเราไม่ได้แสดงอาการอะไรกับน้องเขาเท่าไหร่ไปแอบขอเบอร์มาจากช่างแต่งหน้าแล้วช่างแต่งหน้าก็โทรมาบอกว่าน้องแพทยังไงดีอะแล้วหนูบอกว่าอะไรตอนนั้นจำได้ว่าพี่แดนโทรมาหนูว่าอยู่ห้องพระเว้ยแล้วหนูก็รับแล้วก็ช็อกไปนิดนึงว่าเอาเป็นว่าโทรจีบแบบเนียนๆอ้อมๆจะมีแขกรับเชิญบ้างไหมครับในอนาคตมีแน่นอนแล้วก็มีหลายคนที่อยู่ในช้อยส์เราเหมือนกันอยู่ที่ว่าใครจะยอมมาเท่านั้นเองอยากรู้ว่าพี่แพททำไงเนี่ยผมสวยมีน้ำหนักค่ะหนูอยากตัดผมสั้นแต่ผมหนูอะชี้ฟูมากเลยค่ะสำหรับของแพทไม่ได้ดูแลมากนะแต่ว่าก็คือบางทีอะเราก็จะมีหมักผมบ้างง่ายๆเลยใช้น้ำมันมะกอกหมักที่บ้านผมมันจะเงาสวยน้ำหนักแห้งมากก็อาทิตย์ละครั้งก็ได้แห้งน้อยก็เดือนละครั้งแห้งมากโปะตลอดชีวิตได้ไหม24 ชั่วโมงคือไปทำงานกูก็โปะอะไรเงี้ยเบ็ดลุกได้อยากถามวิธีง้อกันยังไงดีคะแพทเวลาง้อพี่ทำไงพันเข่าเข้าไปก็สุภาพเลยไม่มันอยู่ที่ว่าตอนนั้นใครผิดใครถูกมากกว่าถ้าคนง้อผิดเราก็เข้าไปคุยไงเอ้ยดีกันนะช่างมันเถิดนะอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนไม่ค่อยชอบให้มันโกรธกันนานครับเพราะเป็นคนใช้คำว่าขอโทษได้อย่างไม่มีฟอร์มครับคือถ้าผิดก็ขอโทษเลยใช่เพราะว่ามันค้างคามันก็ไม่มีประโยชน์ไงคู่รักนะครับดูน้องแพมตัวอย่างนะครับเวลาเราทะเลาะกันนะอย่าอีโก้ใส่กันนะครับใครผิดขอโทษซะนะแล้วมันก็จะคืนดีกันได้อย่างมันก็จะรวดเร็วแป๊บเดียวนี่มันก็จะเป็นนิสัยของคู่เราเลยว่าแบบเฮ้ยผิดขอโทษมันก็จะไม่ทะเลาะกันนานพี่แดนสุดยอดเอาความเย็นมาเลยอยากรู้ว่าพี่แดนชอบพี่แพทตรงไหนพี่แดนชอบตรงไหนทุกตรงเลยโอ้โหอย่าเขินนี่เป็นหนึ่งที่เป็นคนที่ดูแล้วเพลินดูไปไม่เบื่อน่ารักดีนะฮะภายในเราชอบอะไรเขาเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่แมนลุยกับเราไปทุกที่เราเป็นผู้ชายสายแบบแสนหวานนะเขาเป็นสายลุยงั้นเขาก็จะเติมเต็มเรารู้สึกว่าเราอ่อนแอได้ทุกครั้งที่เราล้มเขาก็จะมีมือที่เข้มแข็งยื่นมาให้เราเสมอยื่นมาฟ้องหรือจะขี่หลังพี่ก็ได้ใช่ครับอันเจนเนี้ยเราร้องไห้ก็จะมีคนซับน้ำตาให้ต้องหาป้ายพี่แดนหนูก็หาได้ทอดแห่ได้เติมยางรถยนต์ได้เก็บผลไม้ขอบคุณนะครับที่เป็นผู้ชายดีที่เข้ามาในชีวิตพี่ เละเทะสลับกันมั่วไปหมดคำถามต่อไปต่างคนต่างทำงานแบ่งเวลาให้กันยังไงคะจริงๆแล้วแบ่งเวลายากมากครับไม่ค่อยมีเวลาฮะเดือนหนึ่งหนักไปทางคุยโทรศัพท์มากแต่ยุคนี้ดีมีเฟซไทม์ก็คุยกันได้มากขึ้นเวลาเจอกันแพทก็จะแวะไปกองเราบ้างหรือเราพอมีเวลานิดนึงพักกองนู่นนี่อะไรก็จะไปก็พยายามหาเวลาให้ได้มากนี่คือเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่เรามาทำแดนแพตตี้ทีวีเราจะได้อยู่ด้วยกันมันเหมือนเป็นไฟบังคับที่แบบอาทิตย์นึงเราต้องเจอกันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ทำกิจกรรมอะไรที่มักจะไม่ได้ทำถ้าเห็นกิจกรรมทั้งหลายแหล่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมที่แพทอยากทำทั้งหมดนะฮะดำน้ำอย่างเงี้ยครับทริปที่แล้วต่อไม้ท่อนเขาชวนผมดำน้ำบ่อยมากครับแล้วผมเกิน100 ครั้งบอกเขาตลอดว่าไม่มีทางเขาก็จะอ้างว่าแบบไม่หนูว่าไม่อยากลงไม่ได้ใช่มันต้องมีบัดดี้ไปเรียนกับหนูนะแล้วก็ลงด้วยกันไม่เป็นไรหรอกแพทหาบัดดี้คนอื่นได้เลยคือปลอดภัยกับพี่อยู่กับพี่มีพี่บัดดี้มันจะพังปกติผมจะเป็นคนแบบไม่ค่อยทำอะไรไม่ค่อยไปไหนเป็นคนใช้ชีวิตแบบง่ายๆเพราะนั้นอันนี้ก็ตอบสนองครับน้องเขาได้เต็มที่อย่างเงี้ยโอ้แฮปปี้เลยอยากรู้ว่าของขวัญชิ้นแรกที่ให้กันคืออะไรครับตุ๊กตาลิงค่ะอึ้งไปเลยจำไม่ได้ดิหนูให้พี่แดนหรือพี่แดนให้หนูพี่แดนให้หนูอ๋อแล้วหนูให้พี่แดนนะพี่แดนต้องจำได้ดิพี่จำไม่ได้เหรอเอาละบลูทูธลูกโป่งจดหมายเขียนข้อความอะไรเต็มไปหมดแต่พี่แดนควรจะจำได้มากกว่าที่หนูจำสวัสดีค่ะพี่แดนพี่แพทจริงๆหนูไม่ได้ติดตามพี่ทั้งสอง
อ้าว แต่ ทำไม ไม่ ถึ ถู ง ก แบบนี้ล่ะ ไม่ได้ติดตามพี่ทั้งสองมาตั้งแต่แรก แต่ไปเจอคลิปหนึ่งตอนที่พี่แดนกับพี่อังทำข้าวไข่เจียวใส่กล้วย ดูแล้วมันสนุกดีเลยย้อนไปดูคลิปอื่นทั้งหมดเลยก็ชอบมากเลยจะถามว่าพี่แดนพี่แพทเคยมีโมเมนต์ที่อยากจะเลิกกันไหมคะและผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปด้วยกันได้อย่างไรครับไม่มีโมเมนต์ที่อยากเลิกกันครับเราตั้งใจที่จะคบและอยู่ด้วยกันไปยาวๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่านอุปสรรคไปด้วยกันก็คือมีอะไรกันบอกกันตรงๆนะครับผมแล้วก็หาทางแก้ร่วมกันสรุปไข่เจียวใส่กระเทียมได้ไหมคะใส่กระเทียมได้ครับใส่กล้วยก็ได้ครับใส่อะไรก็ได้ครับได้เลยนะครับ คุณกินได้นะคะ ใช่เดี๋ยวผมจะทำเมนูอื่นให้กินอีกแต่เป็นเมนูไข่เจียวแล้วผมจะบอกให้ผมจะใส่ทุกอย่างที่แบบคุณไม่คิดว่ามันใส่ได้ แต่ผมจะใส่แล้วผมจะให้น้องแพทกินให้ดู อยากส่งของให้ค่ะ ขอที่อยู่ที่จัดส่งไปให้หน่อยเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างครับติ้งส่งมาได้เลยค ส่ รับ งมาเยอะๆเลยนะคะ ขอบคุณนะครับก็ถือว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่ให้พวกเรานะครับผมยินดีนะ วิธีประคับประคองความรักยังไงให้รักกันเท่าเดิมมากกว่าเดิมคะ ถ้ามุมแพทมองว่าเราควรเติมเต็มให้กันเรื่อยๆ บ่อยๆ สมมุติว่าเราคบมานานและ 5 ปีเนี่ยเราก็ต้องทำให้เหมือนในวันแรกที่เรายังเป็นอยู่แบบนั้น ยังสดใสยังไงก็สดใสแบบนั้น ใช่ดูแลกันอย่างไรก็ดูแลอย่างนั้นนะครับพยายามอย่ามีโปรโมชั่นในมุมฝั่งผู้ชายอย่างเงี้ยแน่นอนเวลาเราชอบผู้หญิงเนี่ยเราจะจีบใครสักคนเราโถม ผู้ชายชอบมีโปรโมชั่น เราโถมเต็มที่นี่เนี่ยสองคนเนี่ยก็จะแตกต่างจากพี่ไง โอ้ พี่เป็นโปรแบบอันลิมิต โอ้โห ค่ายพี่ดีค่ายพี่จะ ไม่ ได้ มีมันหมดอายุ มีมองเขาความรู้สึกแรกที่เราเจอหน้าเขาแล้วแบบอยากจะจีบผู้หญิงคนนี้จังวันนี้ผมก็ยังมองเขาเป็นแบบนั้นอยู่พี่แดนพี่แพทคะอยากถามว่าทำยังไงให้หนูมีแฟนฮ่าๆคือหนูโสดนานมากเลยอ่ะอยากมีแฟนดีๆแบบพี่แดนพี่แพทนะคะปาตอด หนูรู้แล้วว่าพี่แดนอาจจะแบบไม่เคยขัดขาตัวเองใช่ไหมมันก็เลยมาช่วยตอดเหมือน ตัว ส เนี่ย ปา ปลา ไง แบบปลาตัวเลอะเลยโสดมานานอยากมีแฟนดีๆทำยังไง การมีแฟนดีๆทำไงโห ก็หาแฟนนะฮะ หรือไปแบบแอปก็ได้นะเดี๋ยวนี้มีแอปที่หาคู่ หาคู่กำลังฮิตเลย แต่ว่าเราว่าของแบบนี้มันเป็นเรื่องของแบบโชคชะตาด้วยนะ ยากนะ สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเสี่ยงอ่ะ แพนรู้เลยว่าเหมือนซื้อลอตเตอรี่เลยพี่แดนเราไม่มีทางรู้แล้วว่าคือจะดีหรือไม่ดีอ่ะ ก็อย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ เพราะว่ายังไงแล้วเราก็ต้องรอว่าสักวันหนึ่งนะครับเราก็คงจะเจอคู่แท้ของเราเอง อยากถามว่ารถคันหน้าบ้านไปซื้อที่ไหนมาตกแต่งอย่างไร คือทำอาหารได้จริงหรือเปล่าในรถคันนี้ ไปซื้อมาเป็นรถมือสองนะครับทำอาหารได้จริงในรถคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวอาจจะมีสักทริปหนึ่งที่เราจะขับรถบ้านตระเวนไป ซึ่งตั้งแต่พี่แดนซื้อมาพี่แดนไม่เคย ใช่ครับ ออกไปไห ตอนนี้เผาเป็นสนิม พี่แดนไม่เคยเอาออกเลยเหรอ ไม่เอาออก พี่แดนจะซื้อมาแต่แรกตอนแรก ของครูปกติจะปล่อยคลิปวันไหนหรือช่วงไหนของเดือนคะ ตอนนี้คือตอนนี้แล้วแต่เวลาว่างครับ เราว่างช่วงไหนเราก็จะถ่ายให้ ก็เดี๋ยวจะพยายามเคลียร์คิวให้ได้นิ่งๆ แล้วเมื่อไหร่มันได้วันเวลาที่มันชัดเจนมากๆนะฮะ ก็เดี๋ยวจะบอก เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรอไว้เลยก่อนละกันนะครับ ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจติดตามให้เรานะครับ ขอทวงคืนพี่แดนจากแพตตี้ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ ไม่ห่วงเลยเหรอ ไม่ห่วงค่ะพี่แดนเป็นคนของสาธารณชน เศร้าเลยอะไม่ห่วงเลยอะอยากรู้ว่าพี่จะทำหนังอีกบ้างไหมครับ หนังพี่กำกับทุกเรื่องสนุกมากเลยขอบคุณมากครับ ปีนี้ทำแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวถ่ายไปปีนี้นะครับ รอติดตาม ติด ค่ะ ตามนะครับอยากถามพี่สองคนว่าทำไมต้องน่ารักขนาดนี้ หนูอวยพี่ตั้งแต่คลิปแรกยันคลิปนี้ อันนี้ถือเป็นคำถามนะครับคำตอบก็คือพี่เกิดมาแล้วพี่น่ารักเลยโอเคครับอยากให้ทั้งคู่เล่าชีวิตวัยเด็กโอ้โหยาวอะเก็บไว้อันหน้า ยาวแล้วพี่กี้คุยด้วยไง รองเท้าน่าจะเปื่อยอ่ะตาน่าจะตอดกว่านี้ เดี๋ยวทำคลิปไปเรื่อยๆเป็นคลิปแบบคลิปวัยเด็กเรากลับไปย้อนวัยนู่นนี่เดี๋ยวทำให้แล้วจะค่อยๆเล่าไปทีละ โอเค สเต็ปเนาะ ดีกว่า โอเคพี่แดนเมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตกับพี่บีมอีกเร็วๆนี้ ว้าว พี่แดนทำยังไงให้คุณแม่อังไว้ใจการกระทำนะครับเป็นพิสูจน์ทุกอย่างมากกว่าคำพูดนะครับเราก็แสดงให้ท่านเห็นนะครับว่าเราจริงใจกับลูกเขาจริงๆนะครับใช้กล้องอะไรถ่ายวิดีโอบ้างคะอันนี้ลูมิก GS5 ของเราก็มีโซนี่ด้วยเรามี GoPro เรามี สลับกันไปมี หลาย ทุกยี่ รุ่น ห้อ มากนะครับผม พี่แดนแพตตี้อายุห่างกันเท่าไหร่ครับ7 ปีแดนอายุเท่าไหร่แล้วแพตตี้อายุเท่าไหร่คะณปัจจุบันนะครับไม่ตอบดีกว่าครับเอาเป็นว่าห่างกัน7 ปีเท่านั้นเองครับผม อุ้ยมีเพื่อนมาแบบ อันนี้นะครับเป็นหมาครึ่งบกครึ่งน้ำเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่มีอยู่ในบ้านแม่คลองซ้ายเท่านั้น ว่าไงพวก มันหนาวอะเนี่ยหนาวลงมาทำไมวะ ใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อปกคลิปคะน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ครับเดี๋ยวไปถามคนตัดให้ อยากทราบว่าใครเป็นคนตัดต่อรายการครับทุก EP เหมือนซีรีส์มากๆติดตามทั้ง2คนเลยนะครับผมก็นี่เลยครับให้คนตัดหน้าขึ้นมาให้ดูถามว่าใครถ่ายนะครับ ไม่ในทุกๆคลิปก็จะมีแทรกๆแหละ ใช่เหล่ดูแล้วกันนะครับ สองเอาดูมาช่วงไหนจังหวะนั้น อยากถามแดนอังว่ามีตังค์ให้ยืมสัก20,000ไหม เออ เรื่องตังค์อย่ามาคุยกันฮะ อยากรู้ว่าเวลาว่างอยู่คนเดียวพี่แดนกับอังชอบทำอะไรเป็นงานอดิเรกหรือมีของสะสมอะไรบ้างหรือเปล่าจะอวดไหมเราไม่มีของสะสมเลยงานอดิเรกเราก็ไม่มีนะครับผม ในเด็ก คืออ เลี้ ยาย ก งหมา ทำงาน ค่ะ อ๋อน้องแพทก็คือเลี้ยงหมาเป็นหลักนะครับพี่แดนเคยหอมแก้มพี่อังไหมคะ
พี่แดนโกรธไหมคะเวลามีคนมาใส่ชื่อแปลกๆให้เราขำๆครับคือจริงๆแล้วแต่ละคนน่ะเขาก็แบบเหมือนการหยอกเล่นแหละเราเข้าใจนะครับผมเราก็รู้ว่าเราไม่ได้มีอะไรอ่ะเราก็เห็นความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนมากๆนะครับ ดีนะชอบนะอ่านเราก็แฮปปี้มีความสุขดี ก็เพลินดีนะครับขอบคุณที่สร้างความสุขให้กับคนอ่านด้วยอยากถามทั้งสองคนว่าถ้ามีลูกอยากได้ลูกสาวหรือลูกชายคะแล้วเมื่อไหร่จะได้เห็นนางน้อยสักทีผมอยากได้ลูกชายครับผมคนชอบเล่นกับผู้ชาย ผู้ชายก็ง่ายดีไม่ต้องห่วงเยอะ แต่จริงๆก็ได้หมดอะค่ะ เมื่อไหร่พี่แดนจะว่ายน้ำเป็นครับ เนี่ยไปเรียนกับพี่นุ้เลย เชนเลยโอ้พากันจมมาดิ เชียร์นะ สบายผู้ชายแก๊งเราว่ายน้ำไม่เป็นหมดแล้วครับได้เดี๋ยวต้องมีคลิปที่แบบวันหนึ่งว่ายน้ำเป็นเดี๋ยวจะมาบอก เดี๋ยวอังเป็นครูเองเอาไหม เดี๋ยวอังไปสอนพี่ว่ายน้ำหน่อยแล้วกัน สอนแม่น้ำเองมา อยากรู้พี่แพทย์มีความฝันอยากทำอะไร แล้วมีประเทศไหนที่อยากไปมากๆหรือเปล่า อยากไปทุกที่บนโลกใบนี้ เราอยากไปรอบโลกครับ ใช่ เราอยากไปเห็นวัฒนธรรมของแต่ละประเทศเราอยากให้ไปเจอแบบสิ่งต่างๆมากมายเราสองคนเป็นคนชอบเดินทางเรามีความสุขกับทุกที่เดี๋ยวตามเราไปเที่ยวด้วยกันแล้วกันนะฮะหมดแล้วครับผมคำถามของเรานะครับขอบคุณทุกๆคนมากนะครับสำหรับแดนนั่งแชท EP ที่ 2 นี้นะครับก็เป็นการตอบคำถาม ใช่ นะสำหรับทุกคนที่แบบมีความสงสัยในตัวเรานะครับว่าอะไรยังไงถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากจะถามเราก็ถามกันเข้ามาได้อีกนะครับส่งของมาให้ก็ได้นะครับผมแนะนำเรานะครับว่าอยากจะให้เราเดินทางไปไหนไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าอยากเราสองคนทำอะไรกัน ก็บอกมาได้เลยนะคะ บอกได้เลยนะครับฝากนะครับกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์นู่นนี่กันเข้ามาได้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาเราลงเราก็จะได้เห็นกันเลย นะครับ ใช่ ขอบคุณ ะ ทุกๆคนมากนะครับกับแดนพัตตี้ทีวีฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายฝากเพื่อนทุกคนนะครับกด subscribe ช่องแดนพัตตี้ทีวีทางนี้ด้วยนะครับ หรือว่าจะดูคลิปวิดีโออื่นๆนะคะ ที่ตรงนี้เลยค่ะ นู่นไงนี่ไง